สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูไทยโบราณมาฝากค่ะเป็นเมนูที่ปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากแล้วนั่นก็คือเมนูเนื้อเค็มต้มกะทิค่ะวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูเนื้อเค็มต้มกะทินะคะก็จะมีเนื้อเค็มค่ะที่เอาไปย่างจนสุกแล้วก็เอามาทุบนะคะหัวกะทิหางกะทิค่ะหอมแดงซอยใบมะกรูดฉีกพริกขี้หนูค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำปลาเกลือสมุทรค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเนื้อเค็มต้มกะทิกันเลยค่ะเริ่มจากเราจะใส่หางกะทิลงไปในหม้อนะคะโอเคแล้วเราก็เปิดไฟค่ะไม่ต้องแรงมากค่อยๆเคี่ยวไปแล้วก็เป็นเนื้อเค็มค่ะจะใช้เป็นเนื้อแดดเดียวก็ได้ค่ะแล้วแต่ใครไม่ทานเนื้อก็จะเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้นะคะด้วยหอมแดงนะคะนี่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยค่ะหอมแดงรสชาติจะคล้ายๆกับพวกหล่นจะหอมๆมันๆกะทินิดหน่อยอันนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกะทิเนี่ยมันงวดลงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตอนนี้นะคะกะทิของเราก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะก็เป็นเกลือสมุทรนิดหน่อยค่ะก็น้ำตาลปี๊บนะคะก็คนให้ละลายพอน้ำตาลละลายนะคะแล้วก็ใส่เป็นพริกขี้หนูลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดสักพักหนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะพอกะทิเริ่มเดือดนะคะก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะคนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเนื้อเค็มต้มกะทินะคะเป็นเมนูโบราณหาทานยากค่ะก็ลองทำทานกันดูนะคะรับรองว่ารสชาติถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ